วัสดีครับพบกับผมปีชาอีกเช่นเคยครับในรายการสวยน้ำผู้ได้บายวินวินพูวันนี้พาทุกท่านมาเรียนรู้ครับเรื่องราวของเครื่องผลิตคลอรีนจากเกลือพูดเท่าไหร่ก็ไม่มีวันจบครับวันนี้เราจะคุยถึงเรื่องเครื่องผลิตคลอรีนจากเกลือหรือเครื่องเกลือยี่ห้อไหนรุ่นไหนที่มีโฟลว์สวิตช์นะครับโฟลว์สวิตช์ทำหน้าที่อะไรก็ทำหน้าที่ในการตัดระบบแจ้งเตือนว่าน้ำไม่ไหลนะเวลาที่เครื่องเกลือทำงานเนี่ยน้ำมันควรจะไหลผ่านตัวเซลล์แต่ว่าน้ำไม่ไหลต้องมีตัวแจ้งเตือนโฟลว์สวิตช์ดีกว่าอิเล็กโทรดนะครับที่ผมคุยใน YouTube มาหลายรอบมากเครื่องเกลือที่มีโฟลว์สวิตช์ดีกว่าเครื่องเกลือที่ใช้อิเล็กโทรดนะครับในเรื่องของเซฟตี้เกี่ยวกับเวลาน้ำไม่ไหลแล้วมันสามารถแจ้งเตือนได้แม่นยำที่สุดต้องเป็นโฟลว์สวิตช์นะครับอันนี้ไม่ได้พูดถึงลูกเล่นอย่างอื่นนะครับโฟลว์สวิตช์เรามาคุยกันวันนี้ก็คือว่าเครื่องเกลือยี่ห้อไหนรุ่นไหนมีโฟลว์สวิตช์นะครับแน่นอนมันดีกว่าในเรื่องของการตัดระบบเมื่อน้ำไม่ไหลยี่ห้อไหนบ้างรุ่นไหนบ้างมีตามผมมาดูครับโฟลว์สวิตช์ครับตัวแรกเลยที่เครื่องเกลือตัวแรกที่แนะนำให้ทุกท่านนะครับก็จะเป็นเพนแทครับเพนแทไอคอนะครับตัวนี้เพนแทไอคอตระกูลนี้ครับนอกจากเป็นเครื่องเกลือที่รับประกัน2ปีแล้วนะครับมีโฟลว์สวิตช์ด้วยระบบการตัดการแจ้งเตือนต่างๆนั้นใช้โฟลว์สวิตช์ในการแจ้งเตือนนะครับผมเปิดให้ดูเลยโฟลว์สวิตช์นะครับของรุ่นนี้นะครับมันจะติดอยู่ตรงนี้นะครับเราจะเห็นนะครับโฟลว์สวิตช์รุ่นนี้นะอันนี้เป็นโฟลว์สวิตช์ตัวนี้สามารถถอดออกมาได้แบบนี้นะรุ่นนี้ครับเป็นรุ่นที่เซอร์วิสง่ายด้วยมีโฟลว์สวิตช์บางตัวมีโฟลว์สวิตช์แต่ว่าถอดออกมาเซอร์วิสยากก็มีนะครับอันนี้บิวอินเข้ามาในตัวของเครื่องผลิตคลอรีนจากเกลือเลยนะครับตัวโฟลว์สวิตช์เนี่ยบางยี่ห้อนะครับก็จะแยกมาเดี๋ยวจะอธิบายนะครับไปเรื่อยๆให้ฟังนี่คือตัวโฟลว์สวิตช์เวลาที่น้ำไหลนะครับผ่านเครื่องเกลือเนี่ยตัวโฟลตัวนี้มันก็จะแตะนะครับอยู่ในแตะจากน้ำไม่ไหลมาก็จากออกเพราะฉะนั้นการแจ้งเตือนด้วยโฟลว์สวิตช์ก็จะแม่นยำกว่าอิเล็กโทรดนะครับการที่แจ้งเตือนแล้วแม่นยำแบบนี้โอกาสที่เครื่องเกลือกระบอกเซลล์จะแตกนั้นไม่มีครับน้ำไม่ไหลก็คือไม่ไหลแจ้งเตือนว่าไม่ไหลนะครับบางทีเนี่ยน้ำไม่ไหลถ้าเป็นอิเล็กโทรดนะครับก็แจ้งเตือนว่าไหลนะครับเพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับการมุฟเลเวลสวิตช์หรืออิเล็กโทรดเนี่ยมันก็จับแค่ในกระบอกเซลล์มันมีน้ำอยู่หรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้จะแม่นยำกว่าลดปัญหาการกระบอกเซลล์แตกแน่นอนครับตัวนี้โฟลว์สวิตช์เป็นแบบนี้นะครับแล้วก็บิวอินมาในตัวเลยต้องเป็นเพนแพรครับตัวนี้บิวอินมาด้วยนะเดี๋ยวผมจะเวลาถอดเข้าถอดออกอย่างตัวนี้จะมีเดือยอยู่นิดนึงนะโอเคผมจะยัดเข้าไปก่อนนะโอเคเวลามันติดขัดเรื่อยพวกนี้ก็เซอร์วิสง่ายๆอันนี้เพนแทไอคอนะครับตัวที่1ตัวที่2ครับถัดมาตัวที่2ก็ยังอยู่ในตัวของเพนแทนะครับเป็นตัวที่สุดยอดมากอีกตัวหนึ่งรับประกัน2ปีเหมือนกันตัวนี้นะครับก็จะบิวอินมาในตัวเหมือนกันเลยนะครับถ้าเป็นของเพนแทแบบนี้นะครับโฟลว์สวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับจะมีตรงตำแหน่งที่เป็นลูกศรแล้วเขียนโฟลว์ไว้นะครับตัวนี้เดี๋ยวให้ดูนะครับโฟลว์สวิตช์เหมือนกันเลยนะครับรุ่นนี้นะครับ Intel Core ก็จะมีรุ่นมี2รุ่นด้วยกันนะครับ IC 20กับ40นะครับเรามาดูนะครับโฟลว์สวิตช์ก็อยู่ตรงนี้นะครับเหมือนกันนะครับนี่คือโฟลว์สวิตช์ของ Intel Core นะครับมีโฟลว์สวิตช์มาด้วยในตัวนะครับการแจ้งเตือนแม่นยำแน่นอนครับโอกาสที่จะกระบอกเซลล์แตกนี่แทบจะไม่มีเลยนะครับเพราะว่าการแจ้งเตือนนั้นแม่นยำด้วยโฟลว์สวิตช์ครับเพนแทนนะครับมี2รุ่นด้วยกันแล้วต่อไปเรามาดูยี่ห้ออื่นซิว่ายี่ห้อไหนมีอีกนะครับเดี๋ยวตามมาดูครับโอเคเรามาดูยี่ห้อถัดไปกันนะครับตัวนี้ Zodiac ครับออสเตรเลีย Zodiac ตัวนี้มีโฟลว์สวิตช์ด้วยเช่นกันนะครับแต่ว่าของ Zodiac นี้จะไม่ได้บิวอินตัวโฟลว์สวิตช์ไว้ในกระบอกเซลล์แบบนี้นะครับ
กระบอกเซลล์แบบนี้ปกติก็จะใช้อิเล็กโทรดนะแต่ว่าของตัว Zodiac รุ่น EXO นะครับไม่ได้มีทุกรุ่นนะครับรุ่น EXO จะมี4 สวิตช์แยกมานะครับเพื่อเป็นการเซฟตี้นะครับเวลาที่เราเซอร์วิสเครื่องนะครับป้องกันการเซลล์มันแตกต่างๆนะครับจะมี4 สวิตช์ที่แยกมาแบบนี้แล้วก็ต่อมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับไม่ได้มีปลั๊กที่ให้เสียบนะครับทีหลังมีต่อมาให้แขวนมาแบบอย่างนี้เลยนะครับตัว4 สวิตช์ก็จะเป็นตัวเล็กๆแบบนี้นะครับคือตัวนี้นะครับ4 สวิตช์นะก็ต้องเจาะเข้าไปในเส้นท่อแล้วก็สวมตัวนี้เข้าไปนะฮะก็มีแคมล็อกมาด้วยนะครับนี่คือ4 สวิตช์ของ Zodiac นะครับก็ใช้งานยุ่งยากกว่า ที่เป็นของ Pentair นะครับเพราะ Pentair มันบิวอินมาด้วยเลยแต่ว่านะครับมีตัวนี้ถ้าการเซฟตี้ในเรื่องกระบอกเซลล์แตกเนี่ยอาจจะยุ่งยากที่การต้องไปเจาะเข้าไปในเส้นท่อแต่ว่าก็เซฟกระบอกเซลล์ซึ่งเป็นกระบอกใสๆแบบนี้นะครับไม่ให้เซลล์แตกนะครับอันนี้ก็อีกรุ่นหนึ่งครับ Zodiac EXO ครับเดี๋ยวเรามาดูยี่ห้อถัดไปครับว่ามีตัวไหนบ้างครับเรามาดูกันอีก1ยี่ห้อครับเป็นแบรนด์สินค้าอุปกรณ์สระว่ายน้ำที่คุณภาพดีมากครับจาก USA Hayward ครับตัวนี้กระบอกเซลล์เครื่องเกลือตระกูลที่เป็น AQR Aqualite นะครับเซลล์ตัวนี้ก็คุณภาพดีนะครับตัวนี้แล้วก็ถ้าเป็นของ Hayward นี่เขาก็จะมีตัว Flow Switch มาด้วยนะครับ Flow Switch ไม่ได้บิวอินอยู่ในตัวนี้เหมือนของPentairนะฮะแต่ว่าก็จะมีแยกมาให้แบบนี้แต่ตัวนี้จะติดตั้งง่ายกว่าของ Zodiac นะมีตัว Flow Switch ซึ่งเป็นแบบนี้แล้วก็จะมีตัว Flow Switch แบบอย่างนี้ขายแยกด้วยนะครับถ้าเกิดการชำรุดตัวนี้เราจะมองเห็นตัว Flow Switch ชัดเจนเลยนะครับตัวนี้นะครับตัว Flow Switch นะแตะจากนะครับตัวนี้ก็จะต่อปลายสายอีกด้านหนึ่งมันก็จะเป็นตัวแจ็คเสียบที่เหมือนสายโทรศัพท์เสียบเข้าที่ตู้คอนโทรลของเสาคอร์ดิเนเตอร์ของ Hayward Aqualite นะฮะตัวนี้แล้วก็ตัวนี้สามารถคลายได้อันนี้เป็น Full Switch นะครับแยกกันมาแต่ว่าติดตั้งง่ายกว่า Zodiac อันนี้เป็นของ Hayward นะครับตัวนี้ครับตระกูลของ Aqualite แบบอย่างนี้ครับก็แต่ว่าเวลาการต่อนะครับก็จะมีตัวนี้มันไม่ได้มียูเนียนมาด้วยนะครับถ้าเราอยากจะต่อให้มันใช้งานสามารถถอดชุดนี้ออกมาได้ก็ต้องใส่ยูเนียนนะครับแต่ว่าคิดว่าไม่จำเป็นเพราะตัวโฟล์นี้มันสามารถคลายได้ก็ไม่ต้องใส่ยูเนียนก็ได้นะครับคลายตรงนี้แล้วก็เอาออกมาเซอร์วิสได้เวลาที่เราจะเทสนะครับถ้าตัวนี้มันชำรุดก็สั่งซื้อใหม่ได้ถ้าไม่อยากใช้ตัวนี้แล้วให้มันเป็นแบบแมนนวลไปเลยไม่ต้องตรวจจับถ้าเครื่องมันเก่าไปแล้วก็สามารถตัวนี้ช็อตเซอร์กิตตัวนี้เพื่อให้มันแจ้งเตือนว่ามีน้ำไหลอยู่ตลอดเวลาก็ได้นะครับข้อดีของเซลล์ตัวนี้ก็คือมันโอกาสที่มันจะเซลล์แตกเนี่ยมันมีน้อยกว่าเซลล์ที่เป็นกระบอกแก้วนะครับอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้ามันชำรุดนะครับถ้าพวกนี้ชำรุดไปด้วยก็เซลล์ข้างในก็อาจจะเสื่อมสภาพไปแล้วนะครับก็ลองดูครับเดี๋ยวผมจะคุยอีกทีนึงว่าเมื่อไหร่ที่ถึงคราวที่จะต้องเปลี่ยนเซลล์เครื่องเกลือไม่ว่ายี่ห้อไหนก็ตามนะครับเดี๋ยวทำวิดีโออีกตอนหนึ่งนะครับนอกจาก Hayward แล้วยังเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับที่จะแนะนำว่าเป็นเครื่องเกลือที่มาพร้อม Flow Switch นะเดี๋ยวเราไปดูเครื่องถัดไปครับก็ตัว Hayward นะครับก็มีเกือบทุกรุ่นเลยนะครับที่เป็น Flow Switch นะครับก็ย้ำกันอีกทีนึงนะครับถ้าต้องการเครื่องเกลือที่มี Flow Switch ก็มีของ Pentair นะครับ iCore นะครับ Intellicore รวมไปถึง Zodiac นะครับ EXO นะครับแล้วก็ Hayward เกือบทุกรุ่นเลยนะครับที่เป็น Hayward ก็จะมี Flow Switch มาด้วยนะครับการแจ้งเตือนที่แม่นยำนะครับแล้วก็ป้องกันกระบอกเซลล์ที่แตกไวเพราะการเซอร์วิสที่ผิดพลาดนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเรื่องเครื่องเกลือที่มี Flow Switch ก็เราให้ฟังไปแล้วในตอนหน้าผมจะคุยในเรื่องของว่าเกี่ยวกับเครื่องเกลือนี่แหละนะครับว่าค่าเครื่องเกลือแต่ละยี่ห้อนั้นนะครับรักษาค่าเกลือนะครับควรจะรักษาค่าเกลือเท่าไหร่นะครับและเรื่องเครื่องผลิตโพลีนจากเกลือนะครับในหลายๆตอนนะครับ
นำเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากนะครับวันนี้นะครับหวังว่าเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับคนที่จะเลือกเครื่องเกลือในการเปลี่ยนแทนตัวเดิมที่มันมีปัญหาบ่อยๆก็นะครับถ้าพูดถึงเรื่องของโฟร์ก็เลือกทั้ง3ตัว3รุ่นนี้นะครับที่แนะนำไปนะครับส่วนเรื่องปัญหาอื่นๆก็นะครับจะเลือกตัวไหนดีไม่ดียังไงก็ไลน์เข้ามาถามทีมงานได้นะครับวันนี้ผมวิชาต้องจากลาทุกท่านไปก่อนขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่ติดตามสวัสดีครับ